เครื่องยนต์ทุกตัวเซ็นเซอร์ทุกตัวของคุณสมบูรณ์หมดเลยไม่ขาดไม่เสียหายนะครับแต่เซ็นเซอร์ทุกตัวเป็นค่าปรับต้านทานทั้งนั้นมันจะมีค่าที่มันยืดได้ใช้เป็นนานๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเจนจินมันมีหน้าที่ตรวจครั้งแรกก็คือตรวจว่าเสียไหมไม่เสียมันบอกว่าไม่เสียแต่สุดท้ายแล้วทำไมไม่เสียเนี่ยทำไมยังฉีดเชื้อเพลิงหนาไปหรือบางไปอยู่มันก็จะฟ้องคุณว่าไม่รู้ละเสียไม่เสียไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเชื้อเพลิงที่ฉีดไปเนี่ยไม่ได้อยู่ในค่าสัดส่วนของอัตราส่วนผสมที่ดีที่สุดที่โรงงานกำหนดมาเกินค่าที่โรงงานกำหนดแล้วเพราะฉะนั้นให้เข้าไปเช็คที่ศูนย์ซะว่าอะไรบ้างที่มันเสียอยู่ที่มันบกพร่องอยู่ทำให้การฉีดเชื้อเพลิงผิดเพี้ยนไปนะครับนั่นคือออกซิเดเซอร์ซึ่งมันจะมีผลกับแก๊สตรงไหนนะครับเรารู้ว่าน้ำมันเนี่ยค่าออกเทนมันคงที่ถูกคุมไว้เรียบร้อยนะครับรถยนต์ถูกออกแบบมาใช้กับน้ำมันถูกไหมครับสังเกตว่าเวลาคนที่ทำไมเอาติสรถแท็กซี่เนี่ยไปติดระบบดูดนะครับแล้วทำไมเช็คชิ้นขึ้นนะก็เพราะว่าระบบดูดเนี่ยเป็นแมคคานิกถูกไหมครับไม่ใช้เซ็นเซอร์อะไรทั้งตัวเลิกใช้ไปเลยตอนนี้ขึ้นซี่ในกรุงเทพขึ้นเกือบ 90%ขึ้นหมดครับขึ้นหมดครับเกิดทุกอย่างแต่ถามว่าเราทำให้มันได้ขึ้นได้ไหมได้นะครับได้แต่ว่าเมืองไทยเราไม่ใช่ช่างเครื่องมือส่วนใหญ่จะเป็นช่างฝีมือก็คือใช้เครื่องมือน้อยใช้ความรู้สึกเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วผมหมายว่ามันมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งไว้สำหรับจูนรถนะครับจูนรถอาจารย์ผมเนี่ยเป็นนักแข่งรถนะครับเขาถามผมว่าเขาเก่งไหมผมบอกเก่งทำเครื่อง 3S นี่ได้11 วิเนี่ยถือว่าเก่งมากแล้วก็คือแข่งรถต้นไม้11 วินะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าเก่งสิครับเขาเก่งเนี่ยใช้ AF meter เลยแล้วก็ชี้ที่ผมว่าผมมาเป็นใครแต่มันไม่ใช่ก็คือผมก็จะจูนรถด้วยความรู้สึกแต่ผมก็กดว่าถ้าเราใช้เครื่องมือเราจะเห็นเลยว่าเราสามารถทำให้ระบบดูดไฟเช็คชิ้นได้ขึ้นก็ได้เพราะแล้วเรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าส่วนผสมที่ดีที่สุดของรถยนต์ที่เป็นน้ำมันก็คือ 14.7 ต่อ 1ก็คืออากาศ 14.7 ส่วนเชื้อเพลิง1ส่วนนั่นหมายถึงเชื้อเพลิงน้ำมันถูกไหมครับรถถูกออกแบบใช้น้ำมันถูกไหมครับนะถ้าเป็นออกเทนอื่นๆเป็นต้นว่า E8 E85 E20 นะครับพวกนี้อัตราส่วนผสมจะเปลี่ยนไปนะครับจะไม่ใช่นะครับจะไม่ใช่ 14.7 ต่อ 1แล้วนะครับอาจจะเป็นพวก E85 จะเหลือประมาณ11 ต่อ 1ก็ได้12 ต่อ 1ก็ได้เพราะว่าค่าพลังงานน้อยกว่ามันจะเป็นต้องผสมหนาขึ้นเพื่อได้พลังงานออกมาเยอะขึ้นในมวลเดียวกันถูกไหมครับทีนี้พอเรารู้ว่าค่าโรงงานที่ 14.7 ต่อ 1ถูกไหมครับแล้วเรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนผสมผิดเพี้ยนไปจากโรงงานเนี่ยออกซิเดเตอร์มันจะตรวจเจอแล้วมันก็เลยฟ้องในเชนจินถูกไหมครับเรารู้อยู่แล้วหน้าที่ของมันเป็นอันนั้นแหละใช่ไหมครับมันวัดจริงๆนะครับมันวัดออกซิเจนในท่อจริงๆนะครับมันไม่ได้วัดความร้อนไม่ได้วัดอะไรมันวัดออกซิเจนจริงๆเลยนะครับว่าออกซิเจนหลงเหลืออยู่เมื่อไหร่ปุ๊บบางถ้าหมดเกลี้ยงไปเลยตามค่าที่มันกำหนดปุ๊บหนาอย่างนี้นะครับมันจะมีเคล้งของมันใช่ไหมครับทีนี้พอตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราสามารถเอา AF meter เสียบเข้าท่อไอเสียแล้วจูนรถที่ใช้ระบบดูดแล้วทำยังไงให้ได้ส่วนผสมตามที่โรงงานกำหนด 14.7 ต่อ 1 หรือ 15.5 ต่อ 1ซึ่งยังอยู่ในเล้งเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าถ้าเพี้ยนจาก 14.7 ต่อ 1เมื่อไหร่จะขึ้นไม่ใช่มันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ของมันว่าถ้าเกิน 20% ของ 14.7 ต่อ 1ไม่ว่ามากไปหรือน้อยไปฉันจะขึ้นนะแต่แก๊สเราเนี่ยมันจูนได้บางกว่าน้ำมันแก๊สเนี่ยประมาณ 15.5 ต่อ 1 หรือสบายเลยครับฉะนั้นเราจูน 15.5 ต่อ 1เนี่ยนะครับแต่ไม่เกินเล้งของมันก็ไม่ขึ้นที่แท็กซี่ส่วนใหญ่ใช้ NGV ใช่ไหมครับใช้ NGV ส่วนผสมของ NGV ที่ดีๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ16 กว่านะครับ16 กว่าถึง 17เนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าจากตรงเนี้ยนะครับจากตรงเนี้ยถ้าเราปรับไปถึงที่ NGV ใช้งานได้ค่าส่วนผสมที่โรงงานกำหนดมาต้องผิดเพี้ยนไปแน่ๆถูกไหมครับพอเกินเล้งที่มันกำหนดปุ๊บไฟเชนจิมันก็ขึ้นแต่ถ้าเราปรับเท่าน้ำมัน NGV ก็วิ่งไม่ไหวถูกไหมครับนี่คือคุณสมบัติของเชื้อเพลิงซึ่งแตกต่างกันแต่เรากำลังจะทำยังไงให้จูนคุณสมบัติของเชื้อเพลิงซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับให้มันใช้งานได้โดยที่ไม่มีผลกระทบกับรถยนต์มากนะครับทำยังไงแก๊สก็จูนได้ดีเท่าน้ำมันไม่ได้ก็พลังงานมันไม่เหมือนกันพลังงานมันน้อยกว่าทั้งเยอะทำยังไงก็ทำไม่ได้แต่ทำให้เราแต่นั่นหมายถึงเราต้องเอาเครื่องเข้าไปจับมันว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะใช่ไหมครับเป็นต้นว่าถ้าเรารู้สึกเนี่ยคืออัตราเร่งต่างๆมันด้อยกว่าน้ำมันแน่ๆเพียงแต่มันด้อยกว่าที่เราจะรู้สึกไหมใช่ไหมครับจูนหนาไปจูนบางไป
อาการเดียวกันครับเป็นไงตื้อเขาเรียกถ้าศัพท์พวกนักแข่งเขาเรียกมันเหนียวคือเหยียบแล้วรู้สึกขาคันเร่งมันหนักๆแต่ทั้งนั้นที่คันเร่งก็เป็นแมคคานิกเนี่ยสลิงเดียวกันทำไมมันอะไรดูหนักจริงๆมันไม่ใช่หนักหรอกครับรถมันไม่ไปเรารู้สึกว่าโอ้โหต้องเหยียบลึกหนักใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วรถที่ดีเนี่ยแตกมันก็ไปถ้าส่วนผสมมันได้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาดูละว่าทีนี้การทำงานของกล่องแก๊สก่อนทั่วๆไปเรารู้แล้วนะครับว่าพื้นฐานเครื่องยนต์มันคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับทำไมเช่นถึงขึ้นอัตราผสมที่ดีที่สุดของมันคืออะไรอยากได้อะไรตรงไหนถูกไหมครับออกซิเดนเซอร์มันทำหน้าที่อะไรมีเล้งของมันยังไงใช่ไหมครับเรารู้คร่าวๆแล้วนะครับตรงนี้ใครสงสัยบ้างถ้าสงสัยเพราะว่าถ้าตรงนี้จบปุ๊บเนี่ยผมจะเข้าไปถึงว่าไอ้กล่องแก๊สแต่ละกล่องมันทำงานหน้าที่อะไรแล้วถึงจะมาถึงตรงนี้สงสัยไหมครับสงสัยถามได้ครับออกซิเจนเซนเซอร์นะฮะมันขึ้นมาแล้วมันกระพริบตอนแรกมันไม่กระพริบนะฮะกับของมันเฉยๆแล้วใช้ไปนานๆเนี่ยมันสีกระพริบนี่มันเกิดจากออกซิเดนเซอร์มันไม่กระพริบนะครับตัวไฟเชนจินไฟเชนจินกระพริบเนี่ยนะครับมันขึ้นได้หลายสาเหตุอยู่ที่รถแต่ละยี่ห้อแต่รถยี่ห้อนี่ไม่เหมือนกันนะครับคือไฟเมื่อเป็นไฟโชว์นะครับเป็นดีเทคเตอร์จะคอยโชว์ใช่ไหมครับมันเอาตัวเนี้ยไปทำหน้าที่ได้หลายแบบมากหลายอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟเชนจินมันกระพริบขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าด้วยสาเหตุใดๆมันควรจะดับถ้ามันไม่ดับหรือมันกระพริบเอาคอนซัลท์เสียบเลยครับเอาศูนย์เอาเช็ดถ้าถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นตอบไม่ได้เดี๋ยวรถเมื่อสักครู่นี้มีอยู่คันหนึ่งเป็น Honda Stream จะเปลี่ยนไปแทบทุกอย่างแล้วนะครับตัวจริงไม่ได้มีอะไรเลยครับคันนั้นนะตัวIAT ก็คือ Intake Air Temperature สังเกตว่ารถบางคันเนี่ยวัดกระทั่งว่าอุณหภูมิอากาศที่วิ่งเข้าไปหามันเนี่ยร้อนหรือเย็นจ่ายเท่าไหร่ร้อนจ่ายเท่าไหร่นะครับไม่ได้เครื่องยนต์นะครับแค่อากาศที่วิ่งผ่านท่อผ่านกองอากาศที่เข้าไปHondaมีทุกคันครับToyotaก็มีวิ่งผ่านปุ๊บจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวฝังอยู่ตัวนั้นจะคอยวัดเลยว่าอุณหภูมิอากาศที่วิ่งไปเนี่ยมันเย็นหรือมันร้อนเย็นควรจะจ่ายเชื้อเพลิงยังไงร้อนควรจะจ่ายเชื้อเพลิงยังไงไม่เหมือนกันถ้าตัวนี้เสียไปปุ๊บเป็นต้นว่าค่าผิดเพี้ยนไปมันวัดอุณหภูมิเพี้ยนไปปุ๊บมันก็จ่ายเชื้อเพลิงเพี้ยนด้วยใช่ไหมก็คันนั้นสึกแต่แค่นั้นพอลบโค้ดตัวนี้ออกดึงปั๊บเดี๋ยวค่อยเขาไปเปลี่ยนก็จบละก็หายละเขาก็ไล่เปลี่ยนตั้งแต่ปั๊มมาเลยนะครับแต่จริงๆแล้วแค่เอาคอนโซลเสียบปุ๊บมันก็จะบอกเราเลยว่าอะไรเสียนะครับเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์คอนโทรลยูนิตมันจะเก็บค่าของเราไว้เสมอนะครับเก็บเอาไว้ให้เราดูเสมอนะครับนี่คือสิ่งที่ตอบนะครับว่าถามผมตอบเลยว่าเห็นไม่ได้แต่ถ้าเอาคอนโซลเสียบปุ๊บเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเสียบก็ไปแล้วมันคือว่าออกซิเจนเซนเซอร์ออกซิเจนเซนเซอร์ก็คือเริ่มแล้วครับออกซิเจนเซนเซอร์เริ่มเสียแล้วใช่ครับเสียบได้เพราะมันเป็นข้างในเป็นเซรามิกนะครับเอาอากาศข้างนอกอากาศข้างในวัดนะครับวัดค่าออกซิเจนถ้ามันเสียได้ครับถ้าผมถามไปเมื่ออย่างกล่อง ECU นะก็คือเมื่อที่ผ่านมากับสมัยนี้มันก็ทำงานก็ไม่ต่างกันมากแต่ทำไมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราติดตั้งแก๊สในการรอกล่องคือถ้าน้ำมันรถยิ่งใหม่ขึ้นมันการติดแก๊สจะมีปัญหามากกับการที่ทำให้ไฟเช็คเอนจินคือจะยังไงดีผมว่ากล่อง ECU ปัจจุบันกับกล่องเมื่อก่อนต่างเยอะไม่ใช่ไม่เยอะนะต่างเยอะครับเยอะเมื่อเดี๋ยวนี้นะครับที่เขาผู้รู้ท่านหนึ่งดีกว่านะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้กล่องมันอ่านคนขับด้วยนะครับผมว่ามันอ่านยังไงนะครับมันดูพฤติกรรมคนขับนะครับว่าคนขับเนี่ยขับแบบไหนสมมติว่าคนขับเดี๋ยวเขาเร่งปุ๊บปั๊ดนะครับมันจะมีหน้าตารางของมันเลยจากหน้าตารางสแตนดาร์ดมาเขียนมาคนขับคนนี้ขับแบบนี้มันจะจ่ายเพิ่มขึ้นเลยนะครับพออีกคนมาขับจะรู้สึกว่ารถคันนี้โอ้ทำไมแบบมันวิ่งเบาแต่คันเร่งเป็นไปแต่เผอิญคนนี้เป็นคนขับช้าก็ขับไปเรื่อยฉันไปฉันสบายเรื่อยนะครับผ่านไปประมาณ5 โล 10 โลนะครับตอบประมวลผลใหม่เลยคนนี้ขับแบบนี้ใช่ไหมโอเคเอาโหมดประหยัดเลยลดการฉี่ลงมานะครับพอคนเดิมกลับมาขับโอ้โหรถคันนี้ไม่อื่นเลยไม่ไปเลยเหยียบไม่ไปเลยจนกว่าจะถึงกำหนดที่มันปุ๊บมันจะเขียนตารางให้ใหม่เพราะนั้นมันฉลาดขึ้นแต่ทั้งหมดไม่ว่าจะเพิ่มหรือมันจะลดจะอยู่ในเลนส์ของมันเสมออัตราผสมต้องอยู่ในเลนส์ของมันเสมอนะครับไม่ให้เกิดนะครับไม่ให้เกิดเพราะฉะนั้นแต่มันเปลี่ยนค่าตามช็อตเทอมแต่ลองเทอมจะไม่เกิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าไม่คิดว่าถ้าติดแก๊สทำไมรถปัจจุบันเนี่ย
ทำไมมีปัญหามากขึ้นนะครับเพราะว่า1เรารู้ว่าเชื้อเพลิงมันไม่ได้ใช่ไหมครับเหมือนยกตัวอย่างรถฟอร์ดนะครับรถฟอร์ดโฟกัสเลยแหละนะครับมีใครใช้ฟอร์ดโฟกัสบ้างครับไม่มีนะครับฟอร์ดโฟกัสเนี่ยผมว่าเป็นรถดีนะยกเว้นคนอื่นไปหน่อยนะครับรถดีทรงตัวดีมากทรงตัวนี่ DMI เนี่ยนะครับปรากฏกันจริงๆ DMI มันหนักจริงๆแต่มันอืดมากครับอืดมากเครื่อง 2,000 มันได้ถือได้ใจนะครับถือได้ใจแต่ถ้าเป็นดีเซลนะครับผมว่าดีเซลเนี่ย 320D ก็ประกบมันก็เล่นกับมันยากเหมือนกันนะครับมันพุ่งน่าดูเหมือนกันมันเป็นการออกแบบซึ่งเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงผมว่าเป็นการออกแบบที่ฉลาดมากมันมีคัส2ชุดนะครับคัส2ชุดถ้าที่ผมอ่านศึกษามันก็คือต่อไปปุ๊บเราเริ่มมาดูว่าแล้วตอนเราจุดแก๊สเราก็ทำให้มันได้ตามเนี้ยแค่นี้จริงๆก็ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกท่านต้องไปซื้อคอนซัลท์นะครับว่าตัวนึงมัน10,000 กว่าก็เนี่ยถูกก็เป็น10,000แล้วอย่างเงี้ยนะครับไม่จำเป็นนะครับเราดูจากโปรแกรมเนี่ยได้นะครับดูจากโปรแกรมเนี่ยได้นะฮะหายไปแล้วทีนี้เราจากตรงนั้นเนี่ยเราตอบคำถามตรงนี้ไปแล้วทีนี้เรามาดูว่ากล่องแก๊สแต่ละใบเนี่ยนะครับมันทำหน้าที่ยังไงนะครับเราไม่พูดถึงอย่างนี้แหละเราพูดถึงกล่องแก๊สทั้งหมดนะครับกล่องน้ำมันเปรียบเสมือนเราคิดว่ากล่องน้ำมันเปรียบเสมือนมาสเตอร์แล้วกันนะครับกล่องแก๊สเปรียบเสมือนบ่าวเป็นนายกับบ่าวนะครับหลักๆก็คือกล่องน้ำมันประมวลผลอยู่แล้วถูกไหมครับเมื่อเดือนออกแบบมายังไงมันต้องประมวลผลก่อนเราละนะครับมันก็ประมวลผลไปอย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ก็คือดูเซนเซอร์ทุกตัวประมวลผลออกมาเรียบร้อยสภาวะแบบนี้จะต้องฉีดเชื้อเพลิงเท่าไหร่พอฉีดไปปุ๊บตัวสุดท้ายวัดเลยออกซิเจนเซอร์วัดว่าที่ฉีดไปเมื่อกี้หนาไปไหมเบาไปไหมนะครับแล้วกลับไปแก้ค่าใหม่มันจะแก้ไปเรียลไทม์ตลอดเวลา